Apple Shop DIY วันนี้พาเพื่อนๆมา DIY เครื่องวัดการใช้พลังงานไฟฟ้าภายในบ้านเพื่อนำไปใช้ร่วมกับระบบ Home Assistant ครับโดยอุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้นะครับมี3อุปกรณ์หลักๆอุปกรณ์ชิ้นแรกครับ PCEM หรือว่า PZEM 004T เวอร์ชัน3ทำหน้าที่วัดพลังงานกระแสและก็แรงดันไฟฟ้าครับโดยแบ่งวงจรออกเป็น2ส่วนนะครับก็คือส่วนแรกเป็นส่วน Input ครับอันนี้ก็จะมีเทอร์มินอลสำหรับรับไฟเข้า220โวลต์นะครับไลน์แล้วก็นิวตรอนแล้วก็มีคอนเนคเตอร์สำหรับต่อ Current Transformer นะครับหรือว่า CT ทำหน้าที่วัดกระแสไฟฟ้านะครับโดยรุ่นที่ผมใช้ในวันนี้นะครับรองรับกระแสได้สูงสุด100แอมป์ครับวงจรส่วนที่2เป็นวงจร Output ชนิด TTL Interface เป็นแบบ4พินครับโดย2พินด้านข้างสำหรับเชื่อมต่อไฟเลี้ยง5โวลต์ DC ส่วนอีก2พินตรงกลางเป็น RxTX สำหรับรับส่งข้อมูลสื่อสารกับวงจรภายนอกครับอุปกรณ์ชิ้นที่2ผมใช้ Sonos Mini R2 นะครับ Wi-Fi Smart Switch แฟลชด้วยเฟิร์มแวร์ Touch Motor ซึ่งจะทำ3หน้าที่ในตัวเดียวนะครับหน้าที่แรกคือเป็น Wi-Fi โมดูลครับสำหรับรับค่าจากตัว PCM 004T เพื่อส่งเข้าระบบ Home Assistant หน้าที่ที่2ครับคือเป็น Power Supply 5 โวลต์ DC จ่ายให้กับตัวชุด Output ของ PCM 004T ครับแล้วก็หน้าที่ที่3ครับผมทำเป็นสวิตช์ในการตัดต่อไฟ220โวลต์ที่จะเข้าทาง Input ของ PCM 004ก็3หน้าที่ในตัวเดียวครับอุปกรณ์ชิ้นที่3ที่ผมจะใช้คือ Circuit Breaker ครับผมจะนำไปติดตั้งในตู้ Consumer Unit เพื่อตัดวงจรไฟฟ้าที่จะจ่ายให้อุปกรณ์ชุดนี้อีกชั้นหนึ่งแต่ก็ขึ้นอยู่กับระบบไฟฟ้าของเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าไม่มีความจำเป็นเพื่อนๆก็อาจจะไม่ต้องใส่ไปก็ได้นะครับผมเพื่อความเป็นสัดส่วนเนี่ยผมจะใส่ตัวนี้ตัดวงจรออกไปอีกชุดหนึ่งสำหรับการแฟลชเฟิร์มแวร์ Touch Motor ผมไม่ขออธิบายในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆจะเลือกใช้การบัดกรีที่บอร์ดหรือว่าจะแฟลชโดยใช้ Sonos DIY Tool ซึ่งวิธีนี้ผมเคยทำคลิปแนะนำไว้แล้วเพื่อนๆสามารถไปย้อนดูได้ครับการต่อวงจรระหว่าง Output ของ PCEM 004T กับ Sonos Mini R2 นะครับไฟเลี้ยง5โวลต์ DC กับกราวก็ต่อตามจุดที่เพื่อนๆเห็นดังภาพได้เลยครับส่วน TX ของ PCEM ผมต่อเข้าที่ GPIO 2 ของ Sonos Mini R2 แล้วก็ RX ของ PCEM ผมต่อไปที่ GPIO 3 ของ Sonos Mini R2 ครับคือเรื่องต่อเนี่ยจุด GPIO เราเลือกจุดที่เราสะดวกนะครับบัดกีง่ายแล้วก็เดี๋ยวเราไปเซตในค่า config ใน Touch Motor ได้ครับในขั้นตอนต่อไปครับต่อไปเป็นการ config Sonos Mini R2 หลังจากที่เราแฟลชเฟิร์มแวร์ Touch Motor ไปแล้วครับต่อไปที่ access point ของเรานะครับเลือกเชื่อมต่อ access point Touch Motor จากนั้นไปที่ IP address มาตรฐานของ Touch Motor เชื่อมต่อคือข่าย Wi-Fi ที่เราต้องการครับจากนั้นเราไปตั้งค่าเทมเพลตกันก่อนโดยในคลิปนี้นะครับผมจะใช้ Sonos Mini R2 เป็น Mini R2 แบบเดิมๆนะครับผมก็จะไปเอาคอนฟิกนะครับในเว็บ Touch Motor นะครับก็จะมีเทมเพลตให้อยู่ผมก็ Copy มาเลยครับแล้วก็ไปที่ Configuration แล้วไปที่ Author ครับตรงนี้ก็ใส่เทมเพลตเข้าไปแล้วก็ติ๊ก activate save ขั้นตอนต่อไปครับคือการ config ค่าที่เหลือก็คือเราใช้ mini R2 รับค่าจาก PCM 004T ไป config เพิ่มในส่วนของขาสัญญาณนะครับไปที่ config template ครับตอนนี้เราใช้เทมเพลตของ mini R2 อยู่ซึ่งขาที่เราต่อเพิ่มไปก็คือ GPIO 2 ตรงนี้ผมกำหนดเป็น PCEM RX เราก็ไปเลือก PCEM RX ซึ่งในส่วนนี้มันจะมีหลายตัวเลือกครับก็ให้เลือก016ตัวนี้นะครับ
อีกขาหนึ่ง GPIO 03กำหนดไว้เป็น PCIe 0xx TX เราได้ RX และ TX ตามนี้นะครับจากนั้นก็เซฟตอนนี้อุปกรณ์โชว์ค่าที่อ่านได้ขึ้นมาตอนนี้ผมต่อวงจรทดสอบไว้นะครับจะมีค่าแรงดันแสดงขึ้นมาครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับ energy today กับ total เนี่ยอันนี้ค่ามันจะ over ไปซึ่งถ้าเราจะรีเซ็ตเราต้องใช้คำสั่งรีเซ็ตที่หน้าคอนโซลสำหรับคำสั่งในการรีเซ็ตค่า energy หรือว่าค่าพลังงานสะสมนะครับ PCIe 004T ไม่รองรับคำสั่งของ Tasmota ที่เป็น power calibration แบบปกตินะครับดังนั้นเท่าที่ผมหาได้ก็คือต้องใช้ 2 คำสั่งนี้ไปก่อนนะครับคำสั่งแรกก็คือ energy total เว้นวรรคแล้วก็ต่อด้วย0แต่ว่าถ้าคำสั่งนี้สั่งแล้วค่าไม่ถูกรีเซ็ตไปเป็น0ก็ให้ใช้อีกคำสั่งนะครับก็คือเป็น energy today แล้วก็เว้นวรรคต่อด้วย0แบบนี้เหมือนกันแล้วก็ enter ครับถ้าคำสั่งถูกป้อนไปแล้วมีการรับค่าหรือว่าคำสั่งใช้ได้เนี่ยก็จะมีการตอบสนองออกมาแบบนี้นะครับก็คือจะมีค่าถูกรีเซ็ตออกมาเป็น0แบบนี้ครับก็ลองดูนะครับมี2คำสั่ง energy total กับ energy today ครับจากนั้นก็กลับไปดูที่หน้าหลักนะครับค่าก็จะถูกรีเซ็ตออกมาเป็นค่าตั้งต้นแบบนี้นะครับในส่วนของ energy total การคอนฟิกที่เหลือนะครับก็จะเป็นเรื่องของ MQTT ครับในส่วนนี้ครับเพื่อที่จะนำเข้า Home Assistant ตรงนี้ก็ใส่โฮสต์ของ Home Assistant เราครับแล้วก็ username password ของ MQTT ที่เราใช้อยู่นะครับและนี่ก็เป็นวงจรที่เราจะไปต่อในตู้ consumer นะครับนิวตันเดี๋ยวเราไปเข้าที่บัตรบาร์ของตู้ consumer นี้ line in ก็คือไฟเดี๋ยวต่อมาจากเบเกอร์ตัวใหม่ที่ผมจะเอาไปใส่เพิ่มแล้วก็มี output จาก mini R2 line ก็เข้าที่ input ของ PCIe แล้วก็นิวตัน1เส้น CT ก็ต่อตามนี้เดี๋ยวเราไปคล้องกับสายเมนในตู้ได้เลยอันนี้ก็เชื่อมต่อกับ PCIe กับ mini R2 ผ่านทางคอนเนคเตอร์4 พินแบบนี้โอเคเรียบร้อยไปลุยกันเลยตอนนี้ผมก็เอามาติดตั้งในตู้ consumer unit นะครับอันนี้เป็นเบรกเกอร์ที่ใส่เข้าไปใหม่1ตัวครับก็ไฟออกมาด้านล่างก็มาเข้าที่ส่วนน็อตมินินะครับจากนั้นก็ต่อตามวงจรไปนิวตันก็มาเข้าที่นิวตันบัตรบาร์ด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วก็ CT ก็มาคล้องที่เมนสายลายตรงนี้นะครับโอเคหลักๆก็ประมาณนี้แหละแต่เราก็ออนก็จ่ายไฟเข้าสวิตช์ทำงานที่เหลือก็เดี๋ยวเราก็ไปเช็คการอ่านค่านะครับโอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเก็บสายอีกนิดหน่อยหลังจากนำไปติดตั้งเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คือค่าพลังงานที่มิเตอร์อ่านได้นะครับก็เป็นค่าพลังงานที่บ้านผมใช้อยู่ณตอนนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับในส่วนของ Home Assistant ก็เข้ามาแสดงแล้วเช่นกันโดยผมนำเข้ามาทาง Indication Transmota นะครับก็คือตั้งชื่อเป็น Power Meter ประมาณนี้แล้วก็ที่ Loveless ครับก็ไปสร้างเป็นการ์ดเป็นฟอนต์เอนขึ้นมาแบบนี้ครับก็โชว์กราฟิกอะไรเปื่อยๆครับก็ไม่ได้สาระสำคัญอะไรเพื่อความสวยงามแล้วก็ด้านข้างครับ Dashboard Energy ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอข้อมูลอัปเดตเข้ามานะครับก็เอาไว้ดูข้อมูลย้อนหลังถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ Apple Shop DIY ด้วยนะครับถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดต้องขออภัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ